ข่าวพลเมืองวันนี้อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านได้เก็บข้อมูลเกี่ยวกับประชากรและกลุ่มเปราะบางนะคะเพื่อที่จะได้มีข้อมูลเตรียมรับมือในสถานการณ์ที่เกิดภัยพิบัติเพื่อนำไปใช้ผ่านแอปพลิเคชันค่ะซึ่งเก็บข้อมูลครั้งนี้เกิดขึ้นที่อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ค่ะนี่เป็นบรรยากาศการลงพื้นที่ของกลุ่มอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม.ตำบลคลองประสงค์อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ลงสำรวจจัดเก็บฐานข้อมูลจำนวนของกลุ่มผู้สูงอายุและจำนวนกลุ่มคนเปราะบางที่อยู่อาศัยภายในทั้งหมด 4 หมู่บ้านให้เป็นปัจจุบันมากที่สุดเพื่อนำข้อมูลที่ได้ไปใช้สำหรับการช่วยเหลือช่วงที่เกิดภัยพิบัติขึ้นในพื้นที่ผ่านแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า MapPOตอนนี้เราทำเรื่องการเก็บข้อมูลของผู้สูงอายุโดยการใช้โปรแกรมแอป MapPO จุดประสงค์ที่เราทำเนี่ยคือเราจะได้รู้ว่าผู้สูงอายุแต่ละที่อยู่ตรงไหนกลุ่มเปราะบางอยู่ตรงไหนเป็นข้อมูลให้เป็นปัจจุบันให้ได้มากที่สุดอย่างเราทำในภาพตำบลเลยตำบลเราไม่ใหญ่ตำบลเรามีแค่4 หมู่เท่านั้นเองทั้งตำบลนี้ก็มีประมาณ 6-700เราก็มีข้อมูลของผู้สูงอายุติดบ้านติดเตียงไหมติดสังคมไหมเป็นโรคอะไรบ้างซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็มีข้อมูลทั้งหมดแล้วก็ใครเป็นผู้ดูแลอย่างเช่นคือผู้สูงอายุหรือคนเป็นโรคประจำตัวเนี่ยมันจะมีอสค.ก็คืออาสาสมัครดูแลในครอบครัวนะคะสมมติว่าอสม.เราเนี่ยไม่ได้ไปเยี่ยมเขาก็มีอสค.เนี่ยจะส่งข่าวให้กับเรานะคะเนื่องจากสภาพพื้นที่ตำบลคลองประสงค์เป็นชุมชนเกาะกลางทะเลเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติขึ้นบ่อยครั้งทำให้ทางชุมชนหาแนวทางตั้งรับภัยพิบัติโดยการนำทีมอสม.ลงพื้นที่จัดเก็บข้อมูลกลุ่มผู้สูงอายุและกลุ่มคนเปราะบางจากจำนวนแต่ละบ้านมาปักหมุดพิกัดผ่านแอปพลิเคชัน MapPO แสดงข้อมูลเชิงพื้นที่หากเกิดภัยพิบัติขึ้นจะสามารถเข้าช่วยเหลือและเข้าพื้นที่ได้อย่างรวดเร็วเมื่อเรามีแอปตัวนี้สมมุติว่าเกิดภัยพิบัติขึ้นมาอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยเราคลิกเข้าไปเรารู้เลยบ้านหลังนี้มีผู้ป่วยเราสามารถเข้าไปช่วยเหลือก่อนแล้วก็ทันท่วงทีซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นประโยชน์โดยตรงเลยที่เราสามารถเข้าไปช่วยคนตรงนั้นออกมาก่อนได้นะคะที่ได้ส่วนใหญ่เวลาไปลงข้อมูลเหมือนกับสร้างความมั่นใจให้กับผู้สูงอายุด้วยว่าเราไม่ได้ทอดทิ้งเขาจะได้ไม่ต้องกังวลว่าบางบ้านผู้สูงอายุเขาก็อยู่บ้านคนเดียวหรือว่าอยู่2 คนอย่างเงี้ยเขาก็จะได้รู้ว่าถ้าเขาเป็นอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยก็ยังมีคนที่ว่าคอยดูแลคอยเข้ามาเยี่ยมเขาอยู่บ่อยๆนะเพราะว่าบางทีลูกหลานเขาคือแบบทำงานที่อื่นลูกหลานเขาก็จะได้สบายใจว่าญาติผู้ใหญ่เขาที่อยู่บ้านก็ยังมีเจ้าหน้าที่จากเราเนี่ยเข้าไปดูแลอยู่และนี่คือความพยายามในการจัดทำข้อมูลของกลุ่มชุมชนที่เลือกใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาช่วยเสริมสามารถลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติธรรมชาติให้กับผู้สูงอายุและกลุ่มคนเปราะบางในการเข้าช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีนักข่าวพลเมืองมูลนิธิพัฒนางานผู้สูงอายุจังหวัดกระบี่รายงาน